ลึกลงไป 11,000 เมตรใต้ท้องทะเล จุดที่มืดที่สุดในโลก คุณคิดว่ามีตัวอะไรอาศัยอยู่ในนั้น ที่ร่องลึกมาเรียนา แรงดันน้ำมหาศาลพร้อมขยี้มนุษย์ให้แบนราบ ในเสี้ยววินาทีไร้ซึ่งแสงแดด และเย็นจัดจนเกือบเป็นน้ำแข็ง แต่กลับมีสิ่งมีชีวิตไร้ตาและสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายโปร่งแสง มองเห็นอวัยวะภายใน หากว่าอยู่ใต้แรงดันมหาศาลได้อย่างสบายๆ คิดว่าใต้จุดที่ลึกที่สุดนี้ ยังมีอสูรกายที่เรายังไม่เคยเจอซ่อนอยู่อีกไหม คอมเมนต์เลยครับ